สงสารลูกอลีฟจังเลยไม่สบายดูสิร้องไห้งอแงใหญ่แล้วงั้นแม่ไปทำข้าวต้มให้กินดีกว่าก่อนอื่นแม่ก็จะมาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะตักข้าวหุงเตรียมไว้นำหมูมาสับหั่นผักจ้าแม่ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยเติมน้ำลงไปใส่หมูสับลงไปคนนิดนึงปิดฝาทิ้งไว้แล้วก็ใส่ผักปรุงรสนิดหน่อยว้าวข้าวต้มสุกได้ที่แล้วน่าทานมากๆเลยโรยผักชีตักใส่ถ้วยกันเลยอลีฟกินข้าวได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวนะจ๊ะอลีฟตัวยังร้อนอยู่นี่นาเดี๋ยวแม่พาไปฉี่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดตัวกันนะจ๊ะเอาละจ้าเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะจ๊ะ
ลีฟ
treetop where